สวัสดีครับเรามาดูความสามารถที่เพิ่มขึ้นในส่วนของ NXCam นะครับเวอร์ชัน 12.0.2 นะครับในส่วนของ Adaptive Milling นะครับในเวอร์ชันนี้นะครับเขาได้ปรับในส่วนของทูลผาดเพิ่มขึ้นในส่วนของการเข้าถึงมุมด้านในนะครับประชิดมุมด้านนี้เพื่อให้ลดเนื้อตรงนี้ได้เยอะขึ้นนะครับเขาก็จะเพิ่มในส่วนของ Option ใน Cutting Parameter ขึ้นมานะครับชื่อว่าในส่วนของ Minimum Curvature Radius นะครับอย่างเช่นตรงนี้ปรับไว้50นะครับตรงนี้คือ 50% ทูลนะครับเรเดียนตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการลดลงเพื่อให้ประชิดมุมให้เยอะขึ้นเพื่อให้ลดเนื้อตรงนี้ได้เยอะขึ้นนะครับเราก็อาจจะปรับลงนะครับอย่างเช่นผมใส่ 5% นะครับแล้วก็ลองเจเนเรตดูใหม่นะครับทูลผาดที่ได้นะครับเขาก็จะเข้าไปประชิดมุมมากขึ้นนะครับทำให้ลดเนื้อตรงนี้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ